อีดอกวันนี้แบบตื่นเต้นมากเพราะว่าวันนี้เราจะไปบุรีรัมย์กันเราจะไปสวนคุณปู่กันนี่ก่อนจะไปบุรีรัมย์เนี่ยต้องแวะร้านเจติกก่อนว่าร้านนี้เป็นร้านเจ้าดังในเมืองสุรินทร์คนเยอะมากเดี๋ยวไปดูกันว่ามีอะไรน่ากินบ้างเนาะคนตอนนี้เราก็ได้กาแฟแล้วร้านเจติก20 บาทเองถูกเข้มข้นอร่อยมากบอกเลยตอนนี้เดี๋ยวจะกลับไปรอรถไฟที่สถานีรถไฟแหละในที่สุดรถไฟก็มาแล้วรอมาแบบชั่วโมงกว่าชั่วโมงครึ่งอ่ะทุกคนคิดอยู่ยอกถึงแล้วเดี๋ยวเจอกันที่สวนคุณปู่กันเนาะเราจะได้เป็นสีอะไรค่ะทุกคนนี้เราก็มาอยู่กันที่สวนคุณปู่เนาะวันนี้ไม่ได้พูดอะไรมากคือแบบตื่นเต้นมากทุกคนมาถึงแล้วคืออากาศร้อนมากคือแบบมันก็โอเคอะทุกคนเหมาะกับประเทศไทยเลยเนาะประเทศไทยมันก็เป็นประเทศที่ร้อนอยู่ในเป็นประเทศที่ร้อนอยู่แล้วทุกคนแล้วตอนนี้ทุกคนตื่นเต้นมากคือที่นี่แบบใหญ่โตมโหฬารมากเลยกล้องดำเลยที่นี่ใหญ่โตมโหฬารมากทุกคนเป็นอะไรที่แบบเฮ้ย Amazing Thailand คือคนที่ชอบแบบมาท่องเที่ยวสถานที่ต่างๆคือ Adventure อะไรอย่างเงี้ยทุกคนต้องมาเลยความคมชัดของแบบโทรศัพท์และอัดวิดีโออ่ะคือรักกูบอกเลยเอาก็กูเป็นคนขาวใบดอกเดี๋ยวรูปไปฝากกันทุกคนเดี๋ยวกูเอารูปไปฝากพวกมึงนะพวกมึงก็รอดูรูปกูด้วยอีดอกดูให้จบด้วยอีเหี้ยคนตอนนี้แดดแรงมากนั่นคือฉันนอนตายอยู่ใต้กระท่อมนั่นเองกระท่อมนั่นนะคือไม่ไหวมากก็คือบ้ามันเป็นโมเมนต์ที่แบบแดดร้อนแล้วท้องโป๊ะแตกเวอร์คือไม่มีรถกลับคือแก๊ปแบบแก๊ปคือตอนมาแก๊ปตอนขับไม่ได้จ้าไม่มีแก๊ปมาถึงนี่จ้าเป็นอะไรที่กูยอมเลยอีดอกเฮ้ยเอาจริงๆป้ามันแบบเหมาะกับมารถส่วนตัวพอเราเรียกแก๊ปมาปุ๊บมันก็จะไม่มีรถกลับอย่างนี้ไงเพราะแก๊ปมันมาไม่ถึงนี่อยู่แล้วดิฉันต้องเดินไปประมาณ1 กิโลทุกคนคือแบบชนีโอป้าโป๊ะแตกจริงอีดอกเขาเดินก่อนแล้วกันตายเป็นตายขาลากแน่กูในที่สุดฉันก็มันถึงสถานีรถไฟบุรีรัมย์แล้วจ้าเป็นไงล่ะดอกเกือบไม่รอดไม่เดี่ยวทองบอกเลยมันเป็นความที่แบบว่าสวยเกินหน้าเกินตาเกินเหตุอะฟ้าดีเลยลงโทษไงทุกคนลงโทษที่ไม่มีรถมาไงนี่เขาไม่ใช่หรอเพื่อนดูทำหน้าอึ้งอะคนฉันถึงแล้วฉันไม่เลนรถออกไปแล้วจ้าประเด็นคือเลทมากเลทประมาณเลทแบบ20 นาทีอ่ะแกไม่ไหวอ่ะจริงปะจริงมันต้องมาถึงแล้วอ่ะมันถึงตั้งนานแล้วอ่ะทุกคนแค่นี้แหละทริปวันนี้ก็มีแค่นี้ถ้าชอบก็กดไลค์ถ้าใช่ก็กดแชร์แล้วกันฝากกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยบ๊ายบายจะอยู่ในตรงนี้ไม่ยอมไปไหนคอยส่งความรักให้เธอทั้งใจไม่ว่าวันนี้ไม่ว่าวันไหนจะเติมรอยยิ้มให้กับเธอไม่หายไปแค่เธอคนนี้ไม่เคยทำให้ใครเธอยังจะคิดเหมือนกันบ้างไหมทุกอย่างมันแทนถ้อยคำในใจ